การแสดงวิดีโอของนักเรียนจากชั้นปีที่1และปีที่2ครับชั้นปีที่1ก็จะขึ้นแล้วนะครับซึ่งขณะนี้กองทัพเรือก็กำลังรับสมัครบุคคลเรือเข้าเป็นนักเรียนทหารกับนักเรียนจากชั้นปีที่1ไปจนถึงปีที่2และต่อจากปีที่2ก็จะออกมาเป็นข้าราชการนะครับเป็นผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในเรือในกองขนาดต่างๆของกองทัพเรือต่อไปนะครับซึ่งมีการฝึกฝนการฝึกซ้อมกันมาอย่างดี